다 같이 동영상으로 예배드리는 분들과 함께 오늘은 누가복음 5장 8절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. ขอทุกท่านที่นมัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์นะครับเราจะสารภาพด้วยกันในพระธรรมลูกาบทที่5ข้อ8ด้วยกันนะครับว่า 시몬 베드로가 이를 보고 예수의 무릎 아래 엎드려 가로되 주여 나를 떠나소서 나는 죄인이로소이다 하니 ห่างจากเขาเถิด 아멘. เพราะว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาป 우리 옆에 분을 축복해 주시기 ขอให้ 바랍니다. เราอวยพรคนข้างๆของเราครับ 하나님은 당신에게 그리스도를 พระเจ้า 보내주셨습니다. ทรงประทานพระคริสต์ให้แก่ท่าน 여러분 하나님이 여러분들에게 그리스도를 보내주신 것은 엄청난 우리에게 기적이 일어난 ทุก 겁니다. ท่านครับการที่พระเจ้าทรงประทานพระคริสต์ให้กับเรานั้นนั่นคือการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นในชีวิตของเราแล้วครับ 그 기적의 증거가 뭐냐? แล้วหลักฐานของการอัศจรรย์นั้นคืออะไร 그리스도를 만나면 คือเมื่อได้พบกับพระคริสต์ 그리스도만 만나야 ต้องพบกับพระคริสต์ครับ 내가 누군지를 압니다. เราถึงจะรู้ครับว่าเราเป็นใคร 여러분 이 땅의 문제가 뭐냐? ทุกท่านครับปัญหาบนแผ่นดินโลกนี้คืออะไรรู้ไหมครับ 모든 사람이 죄인인데 죄인임을 알지 못하는 คือ 거예요. มนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปแต่กลับไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนบาปครับ 모든 사람이 죄인인데 그 죄에서 해결하지 않는 มนุษย์ 거예요. ทุกคนเป็นคนบาปแต่กลับไม่กลับใจต่อบาปนั้น 우리는 죄인이라고 날마다 고백해야 เรา 됩니다. ต้องสารภาพทุกวันครับว่าเราเป็นคนบาป 왜냐? ทำไมครับ 그리스도가 죄인을 위해서 이 땅에 오셨기 때문에 เพราะ 그렇습니다. พระคริสต์ทรงเสด็จมาบนแผ่นดินโลกนี้เพื่อคนบาปครับ 그럼 우리가 그 죄인임을 고백하고 나서 그것을 끝이냐? งั้นเมื่อเราสารภาพว่าเราเป็นคนบาปแล้วมันจบลงแค่นั้นไหม 죄인이라고 고백하는 우리에게 예수님께서 말씀하시는 거예요. แก่เราที่สารภาพว่าเราเป็นคนบาปพระเยซูทรงตรัสแก่เราแบบนี้ครับ 나를 따라오라. จงตามเรามา 나를 따라오라는 거예요. พระองค์ทรงตรัสครับว่าจงตามเรามา 죄인임을 고백한 자들만 예수님을 따라갈 수 있는 거예요. มีเพียงแค่ผู้ที่สารภาพว่าเราเป็นคนบาปเท่านั้นครับที่จะตามพระเยซูคริสต์ได้ 그럼 어떻게 따라가느냐? แล้วตามยังไงครับ 그물을 놓고 따라가는 거예요. วางแหลงและตามพระองค์ไป 내가 소중하게 생각하는 거, สิ่งที่เราคิดว่าสำคัญ 나에게 주인 된 거, สิ่งที่เป็นนายของเราอยู่ 그 모든 것을 하나님 앞에 내려놓고 그리스도를 따라가는 거예요. วางทุกอย่างไว้ต่อหน้าพระเจ้าและตามพระคริสต์ไปครับ 그때서부터 ตั้งแต่ตอนนั้นแหละครับ 하나님 보시기에 그는 의인이 되는 겁니다. ที่พระเจ้าจะทรงมองเห็นว่าเขาคนนั้นเป็นคนชอบธรรม 여러분 죄인의 자리에서 아무리 잘해봐야 ทุกท่าน 죄인이에요. ครับในที่ที่เป็นคนบาปไม่ว่าจะดิ้นรนทำดีแค่ไหนสุดท้ายก็ยังบาปอยู่ครับ 의인의 자리에서는 부족하고 무능해도 แต่ 의인입니다. ในที่ของคนชอบธรรมถึงแม้ว่าจะขัดสนยากลำบากก็ยังเป็นคนชอบธรรมอยู่ 저와 여러분들의 결론이 돼야 되는 นี่คือ 부분이에요. ส่วนที่จำเป็นที่จะต้องเป็นบทสรุปในชีวิตของเราครับ 오늘 그 사실을 말씀을 통해서 확인하시기 ขอให้ 바랍니다. เรายืนยันความจริงในเรื่องนี้โดยผ่านพระวจนะในวันนี้ครับ 아니라 내가 웃었느니라라는 제목의 말씀을 가지고 말씀을 나누도록 ผ่าน 하겠습니다. พระวจนะโดยหัวข้ออย่าเลยเจ้าหัวเราะจริงๆนะครับ 여러분이 인터넷에서 검색해 보시면요. ถ้าทุกท่านไปเซิร์ชอินเทอร์เน็ตดูนะครับ 라틴어로 된 세 가지 유명하고 위대한 말이 있어요. จะมีคำที่ยิ่งใหญ่หรือคติสอนใจภาษาละติน3อย่างที่โด่งดังมากครับ 그 세 가지를 오늘 먼저 말씀을 드리도록 ใน 하겠습니다. บทนำนี้เราจะมาพูดถึง3สิ่งนี้ด้วยกัน 첫째가 뭐냐면요. อันแรกคืออะไร 아모르 파티예요. อโมรพาทีครับ 내용은 뭐냐? เนื้อหาคืออะไร 운명을 사랑하려는 거예요. รักในโชคชะตาครับ 여러분 운명이라는 단어 여러분 굉장히 깊은 이해를 하셔야 ทุก 됩니다. ท่านครับทุกท่านจำเป็นที่จะต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้งในคำว่าโชคชะตานะครับ 이 세상의 모든 사람들은 운명에 갇혔었어요. มนุษย์ทุกคนจมอยู่ในโชคชะตาในโลกครับ 지금 이 땅의 모든 사람들은 운명 안에 있어요. แล้วมนุษย์ทุกคนในปัจจุบันนี้อยู่ภายใต้โชคชะตาครับ 그 운명 중에 운명이 뭐냐? แล้วโชคชะตาในโชคชะตานั้นคืออะไร 인간은 태어나면 죽는다는 คื 거예요. อการที่มนุษย์เกิดมามนุษย์ต้องตาย 그러니까 모든 사람들이 운명 속에 있는 นั่น 거지요. เป็นเหตุผลที่มนุษย์ทุกคนยังอยู่ในโชคชะตาครับ 근데 그 운명을 사랑하려는 겁니다. แต่คำพูดโด่งดังนี้กลับบอกว่าให้รักโชคชะตานี้ครับ 여러분 모든 사람이 태어나서 죽는데요. ทุกท่านครับมนุษย์ทุกคนเกิดมาแล้วตาย 그 죽음 후에 우리가 알고 있는 심판이 있지 และ 않습니까? หลังจากความตายก็มีการพิพากษาที่เรารู้จัก 그 심판까지 알고 있어야 되는 แล้วเรา 거예요. ต้องรู้จักถึงการพิพากษานั้นด้วยครับ 그 심판을 알지 못하고 태어나면 죽는다는 그 운명 속에만 있으면 ถ้าไม่รู้จักการพิพากษาอยู่แค่รู้จักถึงเกิดมาตายและจบไปและอยู่ในโชคชะตานี้ 그
그 운명은 어떤 운명이냐? โชคชะตานั้นจะเป็นโชคชะตาแบบไหน 본질상 진노의 자녀의 โชค 운명이에요. ชะตาของผู้ที่สมควรแก่การลงโทษครับ 거짓의 자녀의 거짓 아버지의 자녀의 เป็น 운명이에요. โชคชะตาของผู้ที่เป็นบุตรของผู้ตัดมุสาครับ 결국은 심판을 알지 못하기 때문에 지옥의 자녀로 끝나는 ท้าย 운명이에요. ที่สุดแล้วมันคือโชคชะตาที่จะจบลงที่บึงไฟนรกครับ 그래서 운명을 사랑하기 이전에 เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะรักในโชคชะตานี้ 운명을 이해하셔야 되고 ขอให้เราเข้าใจโชคชะตาก่อนครับ 운명에서 빠져나와야 되는 และอ 거예요. อกมาจากโชคชะตาก่อน 여러분 운명이 태어나서 죽는 거기 때문에 좋은 운명은 ทุกท่าน 없습니다. ครับโชคชะตาเนี่ยคือเกิดมาก็ต้องตายมันไม่มีโชคชะตาที่ดีนะครับ 그래서 운명에서 빠져나왔다는 증거가 뭐냐? เพราะฉะนั้นหลักฐานที่บ่งบอกว่าออกมาจากโชคชะตาแล้วนั้นคืออะไร 태어나서 죽는 것이 아니라 태어나서 죽는 것이 아니라 영원히 사는 ไม่ 거예요. ใช่การที่เกิดมาแล้วตาย แต่เป็นการที่เกิดมาตายและกลับมามีชีวิตที่เป็นนิรันดร์ 여러분 운명의 끝은요 ทุกท่านครับจุดจบของโชคชะตานะครับ 어떻게 끝나는 줄 아십니까? จบยังไงทราบไหมครับ 사도 바울이요 อัครทูตเปาโลครับ 사도행전 9장 1절에 보면 ถ้าเราดูในกิจการบทที่ 9 ข้อ 1 นะครับ 전도자로 바뀌기 이전의 사울의 모습이에요. นี่คือสภาพก่อนที่เปาโลจะถูกเปลี่ยนเป็นนักประกาศนะครับ 위협과 살기가 등등하여 예수 그리스도를 믿는 자를 잡으러 가는 거예요. เขียนไว้แบบนี้ครับว่าซาโลยังขู่คำรามกล่าวว่าจะฆ่าบรรดาสาวกขององค์พระผู้เป็นเจ้า 그때 당시에 그 바울의 상태가 어떤 상태였느냐? สภาพของเปาโลณตอนนั้นเป็นสภาพแบบไหน 숨을 들이쉬고 내쉬는 그 순간에도 오직 그리스도를 믿는 자를 잡으러 가겠다는 생각으로 가득 찬 상태예요. เป็นสภาพที่เต็มไปด้วยความคิดแบบนี้ครับว่า เมื่อเขาหายใจเข้าหรือหายใจออกทุกช่วงเวลาในการดำเนินชีวิตของเขาคือเพื่อฆ่าบรรดาสาวก 여러분 숨쉬는 그 시간조차도 ทุกท่านครับแม้กระทั่งเวลาหายใจ 오직 그리스도를 믿는 자를 잡겠다는 그 사명에 가득 찼던 사람이 เต็ม 사울이에요. เปี่ยมไปด้วยหน้าที่ที่ว่าเขาจะไล่ฆ่าคนที่เชื่อในพระเยซู 그런 사울이 ซาโลที่เคยเป็นแบบนั้น 예수님을 만나고 어떻게 됐느냐? ได้พบกับพระเยซูคริสต์แล้วเป็นยังไงครับ 힘이 빠져가지고요. เขาหมดแรงครับ 그 주변에 있던 사람들의 손에 이끌려서 다메섹으로 왔다 그렇게 성경은 표현하고 있어요. ในข้อที่ 8 เขาบอกแบบนี้ครับว่า พวกเขาจึงจูงมือท่านเข้าไปในเมืองดามัสกัส 그렇게 힘있게 살다가 결국은 힘이 빠져서 끝을 맺는 것이 운명입니다. นั่นหมายความว่าชะตาโชคชะตานะครับคือใช้ชีวิตอย่างมีกำลังและสุดท้ายอ่อนแรงและจบไป 그래서 만약에 바울이 그 상태로 끝났다면 바울은 운명 속에 갇혀 있었던 ถ้า 자예요. เปาโลจบด้วยสภาพแบบนี้เขาก็จะเป็นคนที่อยู่ในโชคชะตาและจบไปครับ 근데 그 바울은 운명에서 빠져나온 사람이고 운명과 관계가 없던 แต่ 사람이에요. เปาโลคือคนที่ออกมาจากโชคชะตาแล้ว และเป็นผู้ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับโชคชะตานี้ 그 증거가 그 이후의 바울의 หลั 삶입니다. กฐานนั้นคือการดำเนินชีวิตของเปาโลหลังจากนั้นครับ 저와 여러분들이 สำหรับเรานะครับ 선택받았다는 것은 운명에서 빠져나온 거예요. การที่เราถูกเลือกนั่นหมายความว่าเราออกมาจากโชคชะตาแล้วครับ 사실은 창세전에 하나님이 우리를 계획하셨기 때문에 우리는 운명과 관계 없었던 삶을 살았던 เอา 사람들이에요. เข้าจริงๆ พระเจ้าทรงเลือกเราไว้ตั้งแต่ก่อนการทรงสร้างโลก เพราะฉะนั้นเราจึงไม่มีความเกี่ยวข้องกับโชคชะตาครับ 두 번째가 뭐냐면 카르페 디엠입니다. ในอย่างที่สองครับคือคำว่าคาเป้ดีเอ็มครับ 그게 뭐냐? 현실에 충실하라는 거예요. คือความหมายของคำนี้คือจงซื่อสัตย์ต่อความเป็นจริงครับ 여러분 당연히 우리가 살면서요. 우리의 현실을 인정하고 인지하고 충실해야 돼요. ทุกท่านครับมันเป็นสิ่งที่แน่นอนมากครับที่ในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจยอมรับและซื่อสัตย์ต่อความเป็นจริงที่เราอยู่ณตอนนี้ 눈앞에 보이는 현실을 무시하거나 알지 못하면 ถ้าเราดูถูกหรือไม่รู้จักความเป็นจริงที่เกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้ 그거는 무지한 죄 가운데 있는 겁니다. นั่นคือการที่เราอยู่ในบาปของการไม่รู้ครับ 근데요, 이 현실에 충실한 것이 좋은데 แต่ว่าการซื่อสัตย์ต่อความเป็นจริงเนี่ยดีครับ 반드시 이 현실은 미래와 관계가 있어야 돼요. แต่ความเป็นจริงนี้ต้องมีความเกี่ยวข้องกับอนาคตเสมอนะครับ 지금 내 눈앞에 보이는 것도 중요하지만 สิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาณตอนนี้สำคัญ
눈에 보이지 않는 미래는 더 중요한 แต่ 겁니다. อนาคตที่ตามองไม่เห็นนั้นสำคัญยิ่งกว่าครับ 그래서 그 미래 속에서 오늘의 현실을 우리가 충실해야 되는 เพราะ 거예요. ฉะนั้นในอนาคตนั้นเราจึงซื่อสัตย์ต่อปัจจุบันที่ชื่อว่าความเป็นจริงนี้ 그 미래는 뭐냐? แล้วอนาคตนั้นคืออะไรครับ 그것이 지금 현재 우리의 신분입니다. สถานภาพของเราณตอนนี้ครับ 고린도전서 4장 1절에서 2절에 보면요. ถ้าเราดูในพระธรรม1โครินธ์บทที่4ข้อ1ถึง2นะครับ 너희가 마땅히 그리스도의 일꾼이요 하나님의 비밀을 맡은 자라 그랬습니다. เขียนไว้แบบนี้ครับว่าทุกคนถือว่าเราเป็นคนเช่นนี้คือเป็นเหมือนคนรับใช้ของพระคริสต์และเป็นผู้รับมอบฉันทะ 여러분 우리의 신분부터 확인이 돼야 ทุ 돼요. กท่านครับเราต้องยืนยันสถานภาพของเราให้ได้ก่อน 그 신분 속에서 오늘 현실에 충실할 수 있고 แล้วในสถานภาพนั้นเราถึงจะสามารถซื่อสัตย์ต่อความเป็นจริงในวันนี้ได้ 그때 그 미래가 보장이 되는 แล้ว 겁니다. อนาคตถึงจะได้รับการรับรองครับ 현실에 충실했는데 ซื่อสัตย์ต่อความเป็นจริงในวันนี้ 내 신분이 운명 가운데 있다면 แต่ถ้าสถานภาพของเราอยู่ในโชคชะตาอยู่ 그 미래는 보장받을 수 없는 อนา 거예요. คตนั้นไม่มีวันถูกรับรองหรอกครับ 그래서 저와 여러분들이요 เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับทุกท่าน 현실에 충실하기 이전에 우리의 신분을 먼저 확인하는 ก่อน 거예요. ที่เราจะซื่อสัตย์ต่อความเป็นจริง เราจำเป็นที่จะต้องยืนยันและตรวจสอบในสถานภาพของเราก่อน 우리의 신분이 확인된 후에 현실에 충실한 건 어떻게 하는 거냐? แล้วเมื่อเราได้รับการยืนยันในสถานภาพของเราแล้วเราจะซื่อสัตย์ต่อความเป็นจริงได้ยังไง 하나님이 원하시는 땅 끝까지 증인되는 คือ 거예요. การเป็นพยานจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกที่พระเจ้าทรงต้องการครับ 근데 그 시작은요 แต่จุดเริ่มต้นนั้นนะครับ 모든 사람한테 영혼을 구원하는 그 거기에 앞서 가장 중요한 게 뭐냐? 내 옆에 있는 담은 몇 사람이라도 ก่อนที่จะประกาศจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกก่อนหน้านั้นแค่ไม่กี่คนครับที่อยู่รอบข้างเรา 우리는 땅 끝까지 증인되는 것도 중요하지만요. การที่เราเป็นพยานจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกสำคัญ 그 นะครับ 증인의 시작은 내 แต่ 현실부터예요. จุดเริ่มต้นนั้นคือความเป็นจริงณตอนนี้ของเรา 내 옆에 붙여준 คนที่พระเจ้ามอบให้ 내 가까이에 있는 คนที่อยู่ใกล้กับเรา 그 담은 몇 사람을 구원하는 것이 더 중요한 거예요. แค่ไม่กี่คนนั้นแหละครับการที่ให้ความรอดกับเขาสำคัญกว่า 그래서 땅 끝까지의 증인의 시작은 เพ 예루살렘부터입니다. ราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของการเป็นพยานจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกนั้น เริ่มต้นจากเยรูซาเล็มครับ 오직 성령의 충만부터예요. รับการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก่อนครับ 그래서 우리는 그 가운데서 현실에 충실해야 되는 และ 겁니다. ในความเป็นจริงนี้เราถึงซื่อสัตย์ต่อความเป็นจริงณปัจจุบันได้ 네 번째는 뭐냐면 แล้วในอย่างที่สามครับ 메멘토 모리예요. เมเมนโทโมลีครับ 죽음을 기억하려는 거예요. จงระลึกถึงความตาย 이 말의 시작은 จุดเริ่มต้นของคำนี้นะครับ 알렉산더 대왕의 아버지, เริ่มต้นจากคนที่เป็นบิดาของอเล็กซานเดอร์มหาราช 그 아버지가 자기의 종한테 일을 시킨 거예요. บิดาของเขาครับสั่งกับคนรับใช้ 자기가 아침에 일어나면 ว่าในทุกครั้งที่เขาลืมตาตื่นขึ้นมา 자기의 종은 자기가 일어난 걸 보고 ให้คนรับใช้เนี่ยเห็นว่าเขาตื่นมาแล้ว 죽음을 기억하라고 외치게 한 และ 겁니다. ให้ผู้รับใช้คนนั้นเนี่ยพูดหรือประกาศออกมาว่าเมเมนโทโมลี3 ครั้ง 여러분 오늘을 죽음을 기억하면서 사는 사람과 죽음을 기억하지 않고 사는 사람과의 삶이 같을 수 있을까요? ทุกท่านครับชีวิตของผู้ที่ระลึกถึงความตายในวันนี้กับไม่คิดอะไรเลย มันจะเหมือนกันไหมครับ 죽음을 아는 자의 삶과 죽음을 깨닫지 못하고 죽음을 의식하지 않는 자의 삶이 같을 수 있을까요? ชีวิตของผู้ที่ตระหนักในความตาย หรือคิดถึงความตายกับผู้ที่ไม่รู้ไม่คิดไม่ตระหนักในความตายเลย ชีวิตจะเหมือนกันไหมครับ 삶이 중요한 이유는 죽음 때문에 그렇습니다. เหตุผลที่ชีวิตมีความสำคัญก็เพราะมีความตายครับ 죽음은 곧 เพราะ 종말이에요. ความตายคือวาระสุดท้าย 종말은 시작이 있다는 วา 거예요. ระสุดท้ายนั้นมันหมายความว่ามีจุดเริ่มต้น 여러분 창조 때부터 이미 종말은 있었던 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นตั้งแต่การทรงสร้างครับมันมีวาระสุดท้ายแล้ว 시작은 곧 끝이 있다는 เพราะ 거예요. จุดเริ่มต้นนั่นเป็นการบ่งบอกว่ามีจุดจบ 그것이 믿어질 때 และ 영원입니다. เมื่อเราเชื่อในสิ่งนี้ได้ถึงจะมีนิรันดร์ครับ 그래서 저와 여러분들이 날마다 사는 방법이 เพ 뭐냐? ราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะมีชีวิตในทุกๆวันนั้นคืออะไร 죽음을 기억하는 거예요. ระลึกถึงความตายครับ 그 죽음을 실제적으로 그럼 어떻게 기억을 해야 되고 무엇을 기억해야 되느냐? งั้นในความเป็นจริงในชีวิตของเราจะต้องระลึกถึงอะไรและคิดเห็นยังไง 번학가를 통해서 창조주 하나님을 기억하는 โดย 거예요. ผ่านผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่วเราระลึกถึงพระเจ้าพระผู้สร้างครับ 십자가를 통해서 그리스도를 기억하는 โดย 거예요. ผ่านไม้กางเขนเราระลึกถึงองค์พระเยซูคริสต์ครับ 그 하나님과 그리스도를 기억하게 하는 그
것이 바로 성령 และ 충만이에요. การที่เราระลึกถึงพระเจ้าและเราระลึกถึงพระเยซูคริสต์นั้นคือนั่นแหละครับคือการเต็มล้นโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 여러분 우리는 다른 거는 다 기억하는데 이거를 기억하지 않아요. ทุกท่านครับเราจำทุกอย่างเลยครับยกเว้นเรื่องนี้ 그때 우리는 제 가운데로 들어가는 นั่นแหละครับ 겁니다. คือเวลาที่เราจะจมเข้าไปในความบาป 기억할 것을 기억해야 돼요. เราต้องจำในสิ่งที่ควรจำครับ 기억하지 못하는 것이 죄라고 말씀을 การ 드렸습니다. ที่จำไม่ได้หรือไม่ระลึกถึงนั่นแหละครับคือบาป 기억 속에 있는 것이 성령의 충만함 속에 있는 거예요. การที่เราอยู่ในการระลึกถึงนั่นแหละครับคือการเต็มล้นโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그 사실을 오늘 본문을 통해서 다시 한번 확인하면요. เราจะยืนยันความจริงนี้โดยผ่านพระวจนะหลักของวันนี้นะครับ 아브라함에게 나타나셨어요, 하나님이요. พระเจ้าทรงปรากฏแก่อับราฮัมครับ 하나님이 전에는 말씀으로만 나타나셨어요. แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพระเจ้าทรงปรากฏโดยพระวจนะเท่านั้น 정부 하나님께서 พระจ้าพระบิดา 아브라함에게 전에는 말씀으로 나타나신 ก่ 거예요. อนหน้านี้พระองค์ทรงตรัสแก่อับราฮัมครับ 근데 어떤 말씀으로 나타나셨느냐? และพระองค์ทรงปรากฏออกมาด้วยพระวจนะแบบไหน 그 말씀의 핵은 ใจความสำคัญของพระวจนะนั้นนะครับ 그리스도에 관한 คือพระ 말씀이에요. วจนะที่เกี่ยวข้องกับพระคริสต์ครับ 본토 친척 아비 집을 떠나 내가 내게 지시한 땅으로 가라. จงออกจากบ้านเกิดบ้านญาติพี่น้องของเจ้าบ้านบิดาของเจ้า และไปในดินแดนที่เราเลือกสรรไว้แก่เจ้า 곧 그리스도의 언약 속에 있고 그리스도의 언약을 붙잡고 그리스도를 향해 가라는 นั่นหมายความ 거예요. ว่าให้อยู่ในพระคริสต์ยึดจากพระคริสต์และเข้าไปอยู่ในพันธสัญญาของพระคริสต์ครับ 근데 오늘 본문에는 แต่ว่าในข้อพระคัมภีร์ในวันนี้ 육신의 모습으로 나타나신 거예요. พระองค์ทรงเสด็จมาด้วยร่างของมนุษย์ครับ 그 증거가 두 명의 천사와 함께. หลักฐานนั้นคือการที่พระองค์ทรงเสด็จมาพร้อมกับทูตสวรรค์สององค์ 그러니까 천사도 ทูตสวรร 하나님과 ค์ 함께 육신의 몸으로 나타난 ก็ 거죠. มาในร่างของเนื้อหนังเช่นกันกับพระเจ้า 그 증거가 아브라함이 แล้วหลักฐานครับ 그 세 사람을 그 중에 특별히 육신의 모습으로 오신 하나님을 영접한 거예요. อับราฮัมจึงต้อนรับพระองค์ครับ 그러면서 음식까지 대접을 한 แล้ 거예요. วก็มอบอาหารให้พระองค์ด้วย 근데 언제 오셨느냐? แล้วพระองค์ทรงเสด็จมาตอนไหน 오늘 본문에 보니까 날이 뜨거울 때 오셨다 그랬어요. ในข้อพระคัมภีร์วันนี้บอกว่าขณะที่แดดร้อนครับ 그러니까 언제냐? คือเวลาไหน 아브라함이 오전 일과를 마치고 점심 때 쉬는 시간이에요. เป็นช่วงเวลาที่อับราฮัมพักหลังจากที่ทำงานช่วงเช้าเสร็จแล้ว 굳이 왜 이 시간을 이렇게 기록했느냐? ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วทำไมพระคัมภีร์ต้องระลึกบันทึกเวลาเหล่านี้ไว้ด้วย 그 의미는 하나님은 언제 어디서나 믿는 자와 함께 하신다는 거예요. เพราะมันเป็นการบ่งบอกครับว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยเสมอไม่ว่าที่ใดก็ตามครับ 근데 그 육신의 몸을 입고 오신 그 하나님은요, 오실 예수 그리스도의 그림자요 예표예요. แล้วพระเจ้าผู้ทรงเสด็จมาในเนื้อหนังนี้นะครับทรงมาในฐานะที่เป็นหมายสำคัญของพระคริสต์ผู้ที่จะเสด็จมาครับ 그 증거가 뭐냐면 หลักฐานนั้นคืออะไร 아무리 상술의 나무들이 있는 곳에 오신 거예요. คือพระองค์ทรงปรากฏที่หมู่ต้นโอ๊กของมัมเลครับ 전에도 말씀을 드렸지만 เหมือนกับที่เคยพูดไปเมื่อก่อนนะครับ 마물의 상수리 나무는 십자가의 그림자입니다. 와. 예표입니다. ต้นโอ๊กของมัมเลเนี่ยเป็นหมายสำคัญที่บ่งบอกถึงไม้กางเขน 마물의 상수리라는 의미는요, 강한 교훈을 의미하는 거예요. แล้วความหมายของหมู่ต้นโอ๊กของมัมเลนะครับเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงคำสอนและกำลังอันแข็งแกร่งครับ 또 우리 자신들이요, เพราะฉะนั้นเราส่วนตัวนะครับ 또 우리 어른들이 잘못 이해하고 있는 부분이 있어요. หรือมีส่วนหนึ่งที่ผู้ใหญ่เนี่ยเข้าใจผิดอยู่นะครับ 여러분, 교훈 중에 가장 큰 교훈이 십자가의 ทุก 교훈입니다. ท่านครับคำสอนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาคำสอนคือคำสอนของไม้กางเขนครับ 십자가의 교훈 없는 세상의 아주 훌륭한 교훈은 คำสอนของโลกที่ยิ่งใหญ่ที่ปราศจากคำสอนของไม้กางเขนนะครับ 당신은 잠깐 좋아 보일지 มัน 모르지만 อาจจะดูดีชั่วขณะหนึ่ง 결국은 แต่ 실패예요. ท้ายที่สุดก็จะล้มเหลวครับ 십자가의 교훈이 가장 우선해야 되는 교훈이요, 가장 중요한 교훈이요, 끝까지 남겨야 되는 교훈이 십자가의 교훈인 คำสอน 거예요. ของไม้กางเขนคือคำสอนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทรงพลังที่สุด และต้องส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังครับ 그 오신 그 하나님과 천사들을 오늘 아브라함이 버터와 우유로 대접을 했어요. แล้ววันนี้ครับอับราฮัมที่ได้ต้อนรับพระเจ้ากับทูตสวรรค์นั้น ได้มอบเนยและนมให้ครับ 근데 그 ถวาย 버터와 우유를 지금 현재 이스라엘의 유대인들은 그 버터와 우유를 현재도 함께 같이 먹지 않는답니다. แต่ว่าชาวยิวในปัจจุบันจนถึงตอนนี้นะครับเขาก็ยังไม่กินเนยและนมพร้อมกันนะครับ 그건 사실 이 유대인들이 이 율법을 잘못 오해한 부분이라고 해요. มันเป็นส่วนที่ยิวเนี่ยเข้าใจธรรมบัญญัติผิดไป 율법에서 얘기한 의미는 뭐냐면 เพราะว่าความหมายของธรรมบัญญัติเนี่ย
어미와 새끼를 동시에 잡지 말고 죽이지 말고 먹지 말라고 하는 의미인데 เป็นการบ่งบอกว่าอย่าจับตัวที่เป็นแม่กับลูกพร้อมกันและกินพร้อมกัน 유대인들이 자기네 방식대로 해석을 해서 แต่ว่ายิวเนี่ยตีความเป็นของเขาเอง 버터와 우유를 같이 먹지 않는 ก็เลยไม่กินเนยกับนมพร้อมกันครับ 그것이 지금까지 전통이 됐다고 และ 합니다. มันก็เป็นประเพณีจนถึงทุกวันนี้ 중요한 건 뭐냐? แต่ที่สำคัญคืออะไร 그 버터와 우유가 เนยและนมนะครับ 앞으로 미래에 있을 십자가에서의 피와 살을 예표한다는 거예요. เป็นหมายสำคัญที่บ่งบอกถึงพระโลหิตและพระกายของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนในอนาคตครับ 그 아브라함은요 하나님을 아주 극진히 대접을 했어요. และอับราฮัมก็ต้อนรับพระเจ้าอย่างนอบน้อมครับ 자기가 주인임에도 불구하고 ถึงแม้ว่าตัวเองเป็นเจ้าของบ้านก็ตาม 하인이 할 수 있는 것조차도 자기가 다 한 거예요. สิ่งที่คนรับใช้ของเขาก็ทำได้ แต่เขากลับลงมือทำเองครับ 당연하지요. มันเป็นเรื่องที่แน่นอนมากครับ 하나님 앞에 우리가 하나님을 섬겨야지 감히 누구를 시켜서 섬길 수가 เพราะ 있습니까? ต่อหน้าพระเจ้าเราต้องเป็นคนที่รับใช้พระเจ้าเราจะสั่งคนอื่นชี้นิ้วสั่งก็ไม่ได้ 그래서 가장 좋은 걸 드린 거예요. เพราะฉะนั้นเขาจึงถวายในสิ่งที่ดีที่สุดของเขาครับ 근데 여러분 그 섬김의 시작은요 แต่ว่าจุดเริ่มต้นของการรับใช้นะครับ 그리스도께서 시작하신 거예요. พระเยซูคริสต์ทรงเริ่มต้นก่อนครับ 여러분 이 땅에 하나님이신 분이 이 땅에 육신의 몸을 입고 오셔서 ทุกท่านครับการที่ผู้ที่เป็นพระเจ้ามาในร่างของมนุษย์ 제자들의 발을 씻겨주는 거예요. และล้างเท้าให้สาวกก่อน 창조주로서 피조물의 발을 씻어주는 거예요. เป็นพระผู้สร้างแต่ล้างเท้าให้สิ่งทรงสร้าง 그보다 더 큰 섬김이 어디 มีอะไร 있습니까? ที่เป็นรับใช้ใหญ่กว่านี้ไหมครับ 그래서 낮아지면 내가 낮아질 때 하나님은 우리 그 낮아지는 사람을 높이시는 นั่น 거예요. เป็นเหตุผลที่เมื่อเราทอมลงพระเจ้าจะยกเราสูงขึ้น 그런 아브라함에게 하나님께서 말씀하시는 거예요. และแก่อับราฮัมผู้นี้ครับพระเจ้าทรงตรัสแก่อับราฮัมแบบนี้ครับ 뭐라고 พ 말씀하시느냐? ระองค์ทรงตรัสว่าอะไร 네 아내가 어디 있느냐? ภรรยาของเจ้าอยู่ที่ไหน 여러분 하나님은 계속해서 물어보시는 말씀이 계신 거예요. ทุกท่านครับพระเจ้าทรงตรัสแล้วก็ถามเราเสมอนะครับ 아담이 불순종해서 하나님을 떠났을 ใน 때 ตอนที่อาดัมไม่เชื่อฟังแล้วหลบพระเจ้า 하나님께서 아담에게 찾아가셔서 พระเจ้าทรงไปหาอาดัม 네가 어디 있느냐? และทรงตรัสถามว่าเจ้าอยู่ที่ไหน 여러분 우리는 때로 실수할 수 있고 죄를 지을 수 있어요. ทุกท่านครับเราอาจจะผิดพลาดและทำบาปได้ครับ 그때마다 하나님은 우리에게 찾아오셔서 물어보시는 แล้ว 거예요. ในทุกครั้งที่เราทำแบบนั้น พระเจ้าทรงมาหาเราและพระองค์ทรงตรัสถามเราครับ 네가 어디 ว่า 있느냐? เจ้าอยู่ที่ไหน 우리는 그 말씀을 듣는 자리에 있어야 เรา 돼요. ต้องอยู่ในที่ที่ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าครับ 있어야 될 자리에 있어야 되는 อยู่ใน 거예요. ที่ที่เราควรจะอยู่ 하나님이 지금 아브라함에게 사라가 어디 있는지 몰라서 물어보십니까? พระเจ้าถามอับราฮัมเพราะพระองค์ไม่รู้เหรอครับว่าซาราอยู่ไหน 당연히 알고 물어보시는 พระ 거예요. องค์ถามทั้งที่พระองค์ทรงรู้ครับ 하나님이 오셨으면 ถ้าพระเจ้าเสด็จมาแล้ว 그 자리에 있어야 되는 เขาก็ต้อ 거예요. งอยู่ในที่ที่พระเจ้าอยู่ 하나님이 정한 주일이면 그 주일날은 예배당의 자리에 있어야 되는 ถ้าเป็นวัน 거예요. อาทิตย์ที่พระเจ้าทรงเลือกไว้งั้นเราก็ต้องอยู่ในสถานนมัสการพระเจ้าถึงจะถูก 그게 하나님이 아브라함에게 말씀하신 นั่น 거예요. แหละครับคือสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสแก่อับราฮัม 오셔서 뭐라고 และ 말씀하십니까? พระองค์ทรงตรัสว่าอะไรครับ 내년 이맘때 ในฤดูนี้ปีหน้า 내년 이맘때 반드시 내 아내 사라에게 아들을 주리라. ภรรยาของเจ้าจะมีบุตรชายคนหนึ่ง 지금까지는 정확한 말씀을 안 하셨는데 จนถึงก่อนหน้านี้นะครับพระเจ้าไม่ได้บอกแบบชัดเจน 오늘 본문에 내년 이맘때라고 정확하게 말씀하셨어요. แต่ในพระวจนะในวันนี้พระองค์ทรงตรัสแบบชัดเจนครับว่าในฤดูนี้ปีหน้า 그 내년 이맘때가 언제냐? แล้วมันคือตอนไหนล่ะครับ 그게 생명의 때예요. มันคือเวลาของชีวิตครับ 때와 기한은 하나님께서 정하시는 거예요. เวลาและวาระพระเจ้าเป็นผู้เลือกครับ 저와 여러분들이 기도하시죠. เราอธิษฐานถูกไหมครับ 구하는 게 있지요. มีสิ่งที่เราขอพระเจ้าถูกไหมครับ 우리가 기도하고 구하면요. ถ้าเราอธิษฐานแล้วเราขอแล้ว 그 응답에 대한 때와 시한은 하나님께서 있는 เว 거예요. ลาและวาระของการตอบนั้นขึ้นอยู่กับพระเจ้าครับ 우리가 기도해놓고 เราอธิษฐานเอง 구해놓고 ขอแล้ว 누구한테 구한 겁니까? แล้วเราขอใครครับ 하나님한테 구해놓고 เราขอพระเจ้า 그 시간을 우리가 정해요. แต่เวลาเราเป็นคนเลือกเองด้วย 그럼 내가 주인인 งั้น 거지요. เราก็เป็นเจ้าของเอง 그건 다시 말하면 งั้นถ้าพูดใหม่นะครับ 하나님 앞에 교만한 มัน 거예요. เป็นการหยิ่งยโสต่อหน้าพระเจ้านะครับ 우리가 구했으면 ถ้าเราขอแล้ว 그 응답의 때와 시한은 하나님께 맡기는 เว 거예요. ลาและวาระของคำตอบนั้นฝากไว้กับพระเจ้าครับถึงจะถูก 하나님께서 직접
아브라함에게 말씀하셨잖아요. เพราะพระเจ้าทรงตรัสแก่อับราฮัมโดยพระองค์เองเช่นกัน 그리고 다시 사라에게 직접 말씀하시는 แล้ว 거예요. พระองค์ก็ทรงตรัสกับซาราครับ 내 아내에게 자식이 있을 거라고 얘기한 후에 หลังจากที่พระองค์ทรงตรัสว่าภรรยาของเจ้าจะมีบุตรชายคนหนึ่ง 그때 장막 안에서 사라가 웃었어요. ซาราหัวเราะครับหลังจากที่ได้ยินสิ่งนี้ 사라 입장에서는 웃을 수밖에 없겠지요. ในมุมของซารามันหัวเราะแน่นอนครับ 자기 자신을 보거나 자기 남편을 보거나 ไม่ว่าเขาจะมองดูตัวเองหรือมองดูสามีของเขา 내년 이맘때 하나님께서 자식을 주시겠다는 그게 믿어지지 않은 ฤ 거예요. ดูนี้ปีหน้าจะมีบุตรชาย ในมุมของเขามันเชื่อไม่ได้ครับ 그래서 속으로 웃은 เขาก็ 거지요. เลยหัวเราะในใจ 그러니까 하나님께서 그것을 아시고 และพระเจ้าทรงรู้สิ่งนี้ 사라의 웃음을 아신 거지요. พระองค์ทรงรู้ครับว่าซาราหัวเราะ 근데 사라가 웃어놓고 안 웃었다고 แต่ 얘기하잖아요. ว่าซาราหัวเราะจริง ๆ แต่กลับบอกว่าไม่หัวเราะ 그 사라가 거짓말을 นั่นหมาย 하잖아요. ความว่าซาราโกหกถูกไหมครับ 여러분 사람들이 언제 거짓말하는지 ทุก 아십니까? ท่านทราบไหมครับว่ามนุษย์เนี่ยจะโกหกตอนไหน 두려움 속에 빠지면 거짓말을 하게 เมื่อม 돼요. นุษย์จมเข้าไปอยู่ในความกลัวนะครับจะโกหกครับ 그리고 사람들은 본능적으로 거짓말을 잘해요. แล้วมนุษย์ก็มีสัญชาตญาณที่โกหกเก่งอยู่แล้วด้วย 저와 여러분들이 하는 거짓말들 중에서도 본능적으로 하는 거짓말들이 있어요. คำโกหกที่เราชอบโกหกไปนะครับมีหลายอย่างที่เราโกหกไปเพราะสัญชาตญาณ 그 거짓말은 누가 가르쳐 준 것이 아닌데 우리는 거짓말을 잘해요. แล้วถึงแม้ว่าจะไม่มีใครสอนเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการโกหกครับ 속으로 비웃어 놓고 웃지 않았다는 หัว 거예요. เราะในใจแต่กลับบอกว่าข้าพระองค์ไม่ได้หัวเราะ 그러니까 여호와 하나님께서 결론적으로 말씀하시잖아요. นั่นเป็นเหตุผลที่พระยาเวห์ทรงตรัสในบทสรุปแบบนี้ครับ 여호와가 능치 못할 일이 있겠느냐? ว่ามีสิ่งใดอัศจรรย์เกินพระยาเวห์จะทรงทำได้ 여러분 아브라함과 사라 특히 사라 ทุก 입장에서는요. ท่านครับอับราฮัมและซารานะครับโดยเฉพาะในมุมของซารา 실제 자기를 통해서 자식을 주겠다는 거잖아요. พระเจ้าบอกว่าจะให้ตัวเขาเนี่ยมีลูก 근데 자기가 자기 자신이 누구보다 자기 자신을 แล้ว 알잖아요. นางก็เป็นคนที่รู้จักตัวเองดียิ่งกว่าใคร 이미 생기가 끊어졌고 나이가 들어서 자식을 낳을 수 없다는 사실을 가장 잘 아는 เขาเป็น 거예요. คนที่รู้อย่างชัดเจนและดีมากที่สุดครับว่าประจำเดือนของเขาก็หมดแล้วไอ้ตัวของเขาก็แก่แล้วเขาไม่สามารถมีลูกได้ 그런 자기에게 แต่เขาคนนั้น 시간까지 정해놓고 พระเจ้าเลือกเวลาด้วย 내년 이맘때쯤 자식을 주겠다는 거예요. แล้วบอกว่าในฤดูนี้ในปีหน้าฤดูนี้ พระเจ้าจะมอบลูกให้กับเขา 그때 웃었어요. เขาหัวเราะ 그게 기쁨의 웃음이 돼야 되는데 จริงๆมันต้องเป็นการหัวเราะที่ยินดีถูกไหมครับ 비웃음 불신앙의 웃음이 된 แต่มันเป็นการ 거예요. หัวเราะที่เป็นความไม่เชื่อครับ 그럼 뭘 모르는 거냐? แล้วเขาไม่รู้อะไรครับ 인간한테 그 상황 속에서 아이를 낳는 건 경이로운 일이고 할 수 없는 일이에요. สำหรับมนุษย์แล้วในสภาพการแบบนั้นและเขาสามารถมีลูกได้มันคือการอัศจรรย์และมันคือสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ 그러나 하나님에게는요. แต่สำหรับพระเจ้าล่ะครับ 하나님에게는 손바닥 뒤집는 것보다 더 쉬운 สำหรับ 일이에요. พระเจ้าแล้วการที่ซาราตั้งท้องง่ายยิ่งกว่าพระเจ้าพลิกมือด้วยซ้ำ 그러나 하나님의 말씀에 비웃었다는 건 และ 뭡니까? การที่หัวเราะหรือดูหมิ่นพระวจนะคำของพระเจ้าหมายความว่าอะไร 그 하나님을 자기 수준으로 봤다는 หมายความว่า 거예요. มองพระเจ้าอยู่ในระดับของตัวเอง 자기가 할 수 없는 것처럼 เหมือนกับที่ตัวเองทำไม่ได้ 자기한테는 엄청난 기적인 것처럼 เหมือนกับที่สำหรับตัวเขาเองแล้วมันคือสิ่งที่อัศจรรย์มาก 하나님도 그 능력을 하나님의 그 능력을 인정하지 않고 하나님을 불신한 것은 자기 수준으로 본 ๆ ไม่ 거예요. ยอมรับในฤทธานุภาพของพระเจ้าและอยู่ในการไม่เชื่อ นั่นเป็นการที่มองพระเจ้าอยู่ในระดับของเรา 자기랑은 다른 하나님으로 봐야지요. เราต้องมองให้พระเจ้าแตกต่างกับเราครับ 우리는요 늘 같은 것을 보면요 성장이 안 돼요. เรานะครับเรามนุษย์เนี่ยเป็นตัวตนที่เมื่อมองแต่สิ่งเดิมๆจะไม่มีการเติบโตครับ 늘 같은 사람만 만나면 성장이 안 ถ้า 돼요. เจอแต่คนเดิมๆจะไม่มีการเติบโตครับ 우린 한 번도 만나지 않은 다른 사람, คนคนนั้นที่เราไม่เคยพบเลย 한 번도 하지 않은 다른 일, งานอื่นที่เราไม่เคยทำเลย 이것을 할 때 우리는 우리도 모르게 변화되고 성장하는 เวลา 거예요. เราทำสิ่งเหล่านี้แหละครับเราถึงจะเติบโตขึ้นและเปลี่ยนแปลงโดยที่เราไม่รู้ตัว 맨날 똑같은 사람만 만나고 เจอแต่คนเดิม 맨날 똑같은 일만 하면 ๆทำแต่สิ่งเดิม 변화와 성장이 없는 거예요. ๆการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงไม่มีครับ
하나님을 나와 다르게 인정하고 믿어야지. เราต้องยอมรับว่าพระเจ้าแตกต่างจากเราและเชื่อในพระเจ้าผู้นั้น 감히 하나님을 내 수준으로 똑같이 하면 변화가 없는 ถ้าเรา 거예요. ให้พระเจ้าอยู่ระดับเดียวกับเราไม่มีหรอกครับการเปลี่ยนแปลง 그런 상황을 아시는 하나님께서 사라에게 직접 말씀하신 거예요. แล้วพระเจ้าผู้ทรงรู้ถึงระดับของซารานี้พระองค์ทรงตรัสแก่ซาราครับ 그 전에는 계속 아브라함을 통해서 말씀하셨어요. ก่อนหน้านี้พระเจ้าทรงตรัสโดยผ่านอับราฮัมตลอดนะครับ 왜냐? เพราะอะไร 아브라함이 가정의 대표니까. เพราะอับราฮัมเป็นตัวแทนของครอบครัวครับ 가정의 질서를 위해서 เพื่อระเบียบของครอบครัวนี้ 또 아브라함을 통해서 언약이 전달되도록. และเพื่อให้โดยผ่านอับราฮัมพันธสัญญานี้จะถูกถ่ายทอดออกไป 근데 오늘 하나님께서 사라에게 직접 말씀하신 แต่ 거예요. ในวันนี้ครับพระเจ้าทรงตรัสกับซาราโดยตัวพระองค์เองครับ 기한이 이르면 เมื่อถึงเวลากำหนด 내가 돌아오리니 เราจะกลับมาหาเจ้าอีก 사라에게 아들이 있을 ซา 것이다. ราจะมีบุตรชายคนหนึ่ง 근데 사라가 거짓말 한 แล้ว 거잖아요. ซาราก็โกหกครับ 그때 하나님께서 뭐라고 말씀하시는 แล้วใน 겁니까? ตอนนั้นพระองค์ทรงตรัสกับซาราว่าอะไร 아니라 อย่าเลย 네가 웃었다 이거예요. เจ้าหัวเราะจริง 하나님은 내가 나를 아는 것보다 더 나를 잘 아시는 ๆนั่นห 분이에요. มายความว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่รู้จักตัวเรามากยิ่งกว่าตัวเราเองด้วยซ้ำ 여러분 우리가 착각하고 있는 것이 ทุก 있어요. ท่านครับมีสิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยคิดไปเอง 보통 사람들이 자기가 자기 자신을 잘 아는 것처럼 เหมือนทำเหมือนกับว่าเขารู้จักตัวเขาดี 여러분 우리의 능력을 너무 낮추지도 말아야 되겠지만 너무 높이 봐서도 안 돼요. ทุกท่านครับศักยภาพของเราเนี่ยเราจะมองต่ำเกินไปก็ไม่ได้ จะมองสูงเกินไปก็ไม่ได้นะครับ 지금 우리는 이 안에 있으면서요. เราอยู่ในนี้ 저 문 밖에서 일어나는 일 그것도 알지 못하는 자들이 เรา 우리예요. ที่นั่งอยู่ตรงนี้ เราเป็นตัวตนที่สิ่งที่เกิดขึ้นนอกประตู เราไม่สามารถรู้ได้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง 어떻게 보면 내 안에서 지금 무슨 일이 일어났는지 내 속에 무슨 일이 일어났는지도 모르는 사람이 เอาเข้า 우리예요. จริง ๆ เราเป็นตัวตนที่ภายในร่างกายของเราเกิดอะไรขึ้นอยู่ ยังไม่รู้เลยครับ 그런 우리를 창조하신 하나님이 당연히 우리가 내가 나를 아는 것보다 하나님이 더 잘 นั่นจึง 아시지요. เป็นเหตุผลที่พระเจ้าผู้ทรงสร้างเราต้องรู้จักเราดียิ่งกว่าตัวเราถูกแล้ว 그래서 여러분 하나님이 아니라 했을 때 순종하셔야 เพราะฉะนั้ 돼요. นในตอนที่พระเจ้าบอกว่าอย่าเลย หรือไม่ใช่ขอให้เราเชื่อฟังครับ 아니라 อย่าเลย 네가 웃었느니라. เจ้าหัวเราะจริง 더 중요한 것은 ๆ 뭐냐? แต่ที่สำคัญกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ 그때 아브라함은 안 웃었다는 ใน 거예요. เวลานั้นอับราฮัมไม่ได้หัวเราะครับ 더 중요한 건 뭐냐? สิ่งที่สำคัญไปมากยิ่งกว่านั้นคืออะไร 아브라함은 그전엔 똑같이 사라처럼 웃었다는 ก่อนห 거예요. น้านี้อับราฮัมเคยหัวเราะเหมือนกับภรรยาของเขาครับ 전에는 웃었던 아브라함이 อับราฮัมที่เคยหัวเราะในก่อนหน้านี้ 오늘은 웃지 않았다는 แต่ในวัน 거예요. นี้อับราฮัมกลับไม่หัวเราะ 그러니까 사라가 지금 비록 웃었지만 นั่นหมายความว่า ในวันนี้ซาราหัวเราะก็จริง 아브라함이 전에 웃었다가 지금 웃지 않은 แต่ 것처럼 เหมือนกับที่อับราฮัมเคยหัวเราะครั้งนั้นและครั้งนี้ไม่มีการหัวเราะแล้ว 다시 말하면 아브라함이 전엔 불신앙했지만 지금은 믿는 ห 것처럼 รือพูดใหม่ก็คืออับราฮัมที่เมื่อก่อนเคยอยู่ในความไม่เชื่อ แต่ตอนนี้เขาเชื่อแล้ว 너도 지금은 비웃고 안 믿지만 앞으로 믿을 것이다라는 ซา 거예요. ราเจ้าที่หัวเราะในวันนี้อนาคตเจ้าจะเชื่อ 더 정확하게 ถ้า 얘기하면 พูดได้ชัดเจนกว่านี้นะครับ 하나님이 아브라함에게 믿음을 준 것처럼 เหมือนกับที่พระเจ้าทรงมอบความเชื่อให้กับอับราฮัม 사라 너에게도 믿음을 주시겠다는 พระเจ้าจะ 거예요. มอบความเชื่อให้กับซาราเจ้าด้วย 그래서 내가 너를 안 되는 เพราะฉะนั้ 거예요. นพระเจ้ากำลังจะบอกแบบนี้ครับว่า เรารู้จักเจ้า 그걸 똑같이 예수님도 베드로에게 하신 แล้ว 거예요. พระเยซูก็ทำสิ่งนี้เหมือนกันเลยครับ กับเปโตร 네가 나를 เจ้า 사랑하느냐? รักเราหรือ 그러니까 베드로가 고백하지 เปโตร 않습니까? เลยสารภาพแบบนี้ไงครับ 주님이 พระอง 아십니다. ค์ทรงรู้ 같은 เนื้อ 내용이에요. หาเดียวกันเลยครับ 지금 하나님께서 우리에게요 주신 것이 있어요. มีสิ่งที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเราในตอนนี้ครับ 하나님이 맡기신 것이 있어요. มีสิ่งที่พระเจ้าทรงมอบฝากไว้กับเรา 하나님이 우리를 믿어주신 게 และ 있어요. มีสิ่งที่พระเจ้าทรงเชื่อใจเรา 우리에게 눈으로 보이게 우리에게 교회 부지를 새롭게 주신 거예요. ในสิ่งที่ตามองเห็นพระเจ้าทรงมอบที่ดินใหม่ให้กับเรา 그럼 땅이 있기 전에는 우리에게 주신 것이 없고 맡기신 게 없고 믿어주지 않으셨느냐? งั้นก่อนที่เราจะมีที่ดินคริสตจักรใหม่ แสดงว่าพระเจ้าไม่ได้มอบฝากไม่ได้มอบให้ไม่ได้เชื่อใจเราหรือเปล่า 하나님이 그 조그만 땅을 가지고 그렇게 말씀하시겠느냐 이거죠. พระเจ้าจะเอาแค่ที่ดินแค่นั้นมาว่าเราหรือเปล่าครับ 그게 아니라 하나님은 지금까지 우리를
믿어주시고 맡겨주시고 주셨는데 이제 지금까지는 준비고 이제 본격적으로 시작하시겠다는 ไม่ค 거예요. รับเป็นการบ่งบอกว่าพระเจ้าทรงเตรียมเราและตั้งแต่ตอนนี้พระเจ้าจะทรงเริ่มต้นใหม่จริง 그래서 우리가 작은 것부터 시작하는 ๆแล้วเรา 거예요. ก็จะเริ่มจากสิ่งเล็กๆเนี่ยแหละครับ 이제 우리의 이름으로 우리의 땅에서 교회 건물을 세우고 시작한다는 เรา 거예요. จะเริ่มต้นในที่ดินที่เป็นชื่อคริสตจักรเรา แล้วก็ตัวอาคารที่เป็นชื่อคริสตจักรเราจริง 여러분 이 땅에 우리가 잘 되기를 바라는 사람은요 하나님밖에 ๆ 없어요. ทุกท่านครับในแผ่นดินนี้นะครับคนที่อยากให้เราได้ดีนะครับมีแค่พระเจ้าเท่านั้น 우리가 좀 더 발전하고 좀 더 변화되고 좋아지기를 바라는 사람은 하나님밖에 안 계시다고요. ผู้ที่ปรารถนาให้เราดีขึ้นเติบโตขึ้นและได้ดีมีแค่พระเจ้าผู้เดียวครับ 세상은 어떤지 아십니까? โลกเป็นยังไงทราบไหมครับ 세상은요 โลกนะครับ 네가 저 밑바닥에 있으면 만약에 사람이 밑바닥에 있으면요 ถ้ามีคนอยู่ที่พื้นนะครับ 그 사람을 막 함부로 대해요. เขาก็จะไม่แบบว่าดูหมิ่น 여러분 좀 죄송한 얘기지만 ขอโทษนะครับแต่ว่า 힘들고 헐벗은 사람을 갖다 보면서 정말 안타까워 그 사람을 돕는 사람이 얼마나 있을까요? คนในโลกนะครับที่เห็นคนที่ลำบากคนที่เหนื่อยจริงๆเนี่ยแล้วเขาเห็นว่าสงสารด้วยใจจริงจะมีสักกี่คนครับ 말은 안 하고 표정은 관리할 수 있을지언정 속에서는요 เขาอาจจะไม่พูดเขาอาจจะไม่แสดงออกแต่ในใจนะครับ 그 상황을 두고 함부로 얘기한다고요. เขาจะเอาคนเนี้ยไปพูดในทางเสียหายๆด้วยซ้ำ 밑바닥에서 힘들게 사는 사람. คนที่ใช้ชีวิตยากลำบากที่อยู่พื้นล่างที่สุด 그런 사람들이 지금 성장해서 중간에 올라갔다? แล้วเมื่อคนเหล่านั้นเติบโตขึ้นมาอยู่ชั้นกลาง 그렇다고 인정해 주느냐? แล้วคิดว่ายอมรับไหมครับ 아니에요. ไม่ครับ 세상은 그런 사람도 โลก 무시해요. ใบนี้ก็จะดูถูกคนเหล่านั้น 그 세상은 소위 말하는 힘 있는 사람들을 얘기하는 และโล 거예요. กเนี่ยกำลังบ่งบอกถึงคนที่มีอำนาจนะครับ 그러면 และถ้าเป็นแบบนั้น 그런 사람들이 더 성장해가지고 꼭대기로 เมื่ 올라가면 อจากชั้นกลางเติบโตขึ้นไปอยู่ชั้นสูง 인정해 주느냐? ยอมรับไหม 아니요, 인정 안 ไม่ 해줘요. ครับ โลกไม่ยอมรับนะครับ 그때서부터는 그 사람들을 미워해요. ตั้งแต่ตอนนั้นเขาจะรังเกียจด้วยครับ 그게 여러분 นั่น 세상입니다. คือโลกครับทุกท่าน 세상이 좋아지는 것이 아니에요. โลกไม่ได้กำลังดีขึ้นนะครับ 세상은 세상이에요. โลกยังคงเป็นโลกอยู่ 세상은 이미 타락했고 세상은 이미 거짓 가운데 โล 있어요. กนั้นเสื่อมไปแล้วและโลกก็อยู่ท่ามกลางการหลอกลวงไปแล้ว 세상의 특징은 비교하는 거예요. 세상의 특징은 시기 질투하는 เอกลักษ 거예요. ณ์ของโลกคือการเปรียบเทียบเอกลักษณ์ของโลกคือการเกลียดชัง 여러분이 하고자 하는 일이 잘 되고 좋은 일이 있을 때 ในตอนที่การงานของเราดีขึ้น หรือมีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้นในชีวิตของเรา 진짜 여러분들을 갖다 축복해주고 คนที่สามารถอวยพรเราจริง 같이 기뻐하는 사람은 ๆ และมีความสุขยินดีร่วมกับเราจริง 진짜 여러분들과 하나 된 사람들만 가능한 거예요. ๆ คือเป็นคนที่เป็นหนึ่งเดียวกับเราเท่านั้นครับที่เป็นแบบนั้น 우리가 이제 하나님의 일을 시작할 때 ในตอนที่เรากำลังจะเริ่มการงานของพระเจ้าใหม่นี้ 세상은 반드시 시기 โลก 질투한다니까요. นี้จะอิจฉาและรังเกียจแน่นอนครับ 그래서 우리 하나님 안에 있는 우리들끼리 먼저 힘이 돼야 เพราะฉะ 돼요. นั้นเราที่อยู่ในพระเจ้าด้วยกันเองต้องเป็นกำลังให้ซึ่งกันและกันก่อน 그래서 우리끼리만 힘이 되자는 것이 우리끼리만 힘이 돼서 우리만 살자는 것이 เรา 아니라 ไม่ใช่ว่าให้เรามีกำลังด้วยกันและอยู่กันแค่เราก็พอไม่ได้หมายความแบบนั้นนะครับ 남들이 잘 되고 행복할 때 그걸 기뻐하고 축복해 줄 수 있는 줄 수 없는 그런 세상 가운데 있는 사람들을 우리가 먼저 힘을 얻고 그들을 살리자는 แต่ 거예요. ว่าให้เราเป็นคนคนนั้นที่มีกำลังที่สามารถกอบกู้เราผู้คนที่มีความยินดีแต่โลกใบนี้รังเกียจได้ 그걸 시작하자는 ให้เรา 거예요. เริ่มต้นสิ่งนี้แหละครับ 눈에 보이게 ให้มองเห็นด้วยตา 뭐 건물을 세워서 자랑하는 것이 ไม่ 아니라 ใช่ว่าสร้างอาคารแล้วไปอวดใครไม่ใช่แบบนั้น 교회를 세우고 우리가 힘을 얻는 이유는 뭐냐? แต่เหตุผลที่ก่อตั้งคริสตจักรและเราต้องมีกำลังเพราะอะไร 그렇지 못한 사람들을 우리가 돕고 살리자는 เพื่อที่เรา 거예요. จะช่วยและกอบกู้พวกเขาที่กำลังตายอยู่ 여러분 이 땅에는요 건강한 사람이 있고 건강하지 않은 사람이 ทุก 있어요. ท่านครับโลกนี้มีคนที่ป่วย หรือมีผู้ที่สุขภาพดีและสุขภาพไม่แข็งแรงครับ
왜 저 사람은 건강하지 않은데 나는 건강할까? แล้วทำไมเขาสุขภาพดีแต่ทำไมเราสุขภาพไม่ดี 첫째 감사가 나와야겠죠. จริงๆอย่างแรกก็ต้องขอบคุณถูกไหมครับ 둘째는 뭐지요? อย่างที่สองคืออะไรครับ 건강한 나를 통해서 건강하지 못한 사람을 도우려는 ขอ 거예요. อภัยนะครับเขาที่ไม่มีเราที่สุขภาพแข็งแรงและเขาที่สุขภาพไม่แข็งแรง อย่างแรกเราก็ต้องขอบคุณอย่างที่สองคือเราที่แข็งแรงช่วยเหลือคนที่ไม่แข็งแรงครับ 그때 그 건강이 참 건강한 사람이에요. ในตอนนั้นแหละครับที่เราจะเป็นคนมีสุขภาพดีจริง 다른 사람은 건강하지 못한데 나만 건강해가지고 산다? ๆ คนอื่นเจ็บป่วยจะตายแล้ว แต่เราสุขภาพดีใช้ชีวิตอยู่คนเดียว 그 건강은 건강할지는 모르지만 참 건강은 아니에요. แน่นอนครับว่าสุขภาพอาจดี แต่ไม่ใช่สุขภาพดีที่แท้จริงครับ 저 사람은 가난한데 나는 부자다? เขายากจนแต่เรารวย 그거는 나를 부유하게 만들어서 저 가난한 자를 도우려는 거예요. นั่นเป็นการบ่งบอกว่าให้เราร่ำรวยเพื่อช่วยเหลือคนเหล่านั้น 저 부자가 가난한 자를 도울 때 진짜 부자예요. แล้วในตอนที่คนรวยช่วยเหลือคนจนนั่นแหละครับคือรวยจริง 근데 자기만 부자고 가난한 사람을 돌아보지 않는다? ๆ แต่ว่ารวยคนเดียวไม่มองดูคนที่ยากจน 그 사람은 부자가 아니라 돈만 많은 거예요. เขาไม่ใช่คนรวยนะครับเขาแค่คนมีเงินเยอะ 하나님이 왜 우리에게 교회 땅을 허락하시고 이제부터 본격적으로 시작하시려고 하시느냐? ทำไมพระเจ้าถึงมอบที่ดินนั้นให้กับเราแล้วกำลังจะเริ่มต้นการใหม่ 지금 힘 빠져 있는 자들, เพื่อคนที่อ่อนแรงอยู่ 운명 속에 갇혀 있고 ผู้ที่จมอยู่ในโชคชะตา 미래가 없는 현실만을 바라보는 자들, ผู้ที่ไม่มีอนาคตแต่มองแต่ความเป็นจริง 죽음이 뭔지 모르는 생명을 갖고 살아가는 사람들, ผู้ที่ดำเนินชีวิตโดยที่ไม่รู้จักความตาย 그들에게 우리가 먼저 답을 얻고 เราต้องมีคำตอบก่อน 그 얻은 답을 가지고 และเอาคำตอบที่เราได้รับนี้ 그들을 살리려는 ไป 거예요. กอบกู้พวกเขา 그래서 우리가 먼저 시작해야 되는 เพราะฉะนั้น 거예요. เราจึงต้องเริ่มก่อนครับ 그게 곧 이런 겁니다. เพราะนั่นคืออนาคต 그래서 ครับ 결론 중에 결론으로 말씀을 드리면 เพราะฉะนั้นบทสรุปในบทสรุปนะครับ 하나님이 오늘 아니라 วัน 말씀하셨어요. นี้พระเจ้าตรัสว่าอย่าเลย 그 얘기 뭐냐? นั่นหมายความว่า 내가 네가 너를 아는 것보다 내가 너를 더 잘 안다는 เรา 거예요. รู้จักเจ้าดีกว่าที่เจ้ารู้จักตัวเจ้าเอง 그래서 우리가 한 주간 เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ 우리의 삶 속에서 ในการดำเนินชีวิตของเรา 내가 하는 일 속에 ในการงานที่เราท 하나님에게 먼저 질문하시기 ำขอให้เราตั้ง 바랍니다. คำถามกับพระเจ้าก่อนครับ 그래서 하나님이 아니라 하면 แล้วถ้าพระเจ้าบอกว่าอย่าเลย 아닌 거예요. ก็คืออย่าครับ 하나님은 우리를 통해서 일을 하시겠다는 เพราะพระเจ้า 거거든요. จะทรงทำการงานของพระองค์โดยผ่านเรา 아닌 것을 갖고 하시겠다는 것이 아니라 พระเจ้าไม่ได้จะให้ทำในสิ่งที่เรารู้ 우리의 믿음을 갖고 하시겠다는 แต่ 거예요. พระเจ้าจะทำโดยความเชื่อของเรา 오직 믿음으로 เพราะฉะนั้นโดยความเชื่อเท่านั้น 승리하시는 저와 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะมีชัยชนะด้วยความเชื่อเท่านั้น 하나님 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระเจ้า 사에게 말씀하신 것처럼 เหมือนกับที่พระองค์ทรงตรัสกับซาลา 한 주간 우리에게도 말씀하여 주사 ขอให้หนึ่งสัปดาห์นี้ขอพระองค์ทรงตรัสแก่เราด้วย 올바르게 말씀의 인도를 받는 한 주간의 삶이 되게 하여 ขอ 주옵소서. ให้เป็นหนึ่งสัปดาห์ที่เราจะดำเนินชีวิตตามพระวจนะคำของพระองค์ 말씀의 인도를 따라 ขอให้รับการทรงนำ 말씀이 성취되는 자리에 있게 하여 และ 주옵소서. อยู่ในที่ที่พระวจนะคำของพระเจ้านั้นจะสำเร็จในชีวิตของเรา 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.